ชื่อเด็กหญิงพัชรพรศรีปานเป็นหัวหน้าห้องนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/2 โรงเรียนวัดท่าเรือหนูมีหน้าที่ในการประสานงานกับคณะกรรมการเพื่อนในฝ่ายต่างๆในการจัดกิจกรรมที่ได้รับมอบหมายตามโครงสร้างห้องเรียนสีขาวและถ่ายทอดสิ่งที่ได้รับความรู้จากการอบรมให้กับเพื่อนๆทุกคนในห้องเรียนได้รับทราบร่วมกันและคอยเฝ้าระวังสอดส่องดูแลรับทราบปัญหาจากสมาชิกในห้องเพื่อแจ้งต่อคุณครูและผู้บริหารให้รับทราบเพื่อป้องกันและแก้ไขอย่างเป็นระบบต่อไปค่ะสวัสดีครับผมชื่อเดชานพรัตน์ศรีโสอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/2 โรงเรียนวัดท่าเรือผมเป็นคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวฝ่ายการเรียนครับผมมีภาระหน้าที่ในการช่วยเหลือเพื่อนๆในด้านวิชาการเกี่ยวกับการเรียนครับผมจะคอยดูว่าเพื่อนๆในห้องไม่เข้าใจในวิชาใดจะคอยสอบถามจะช่วยกันแก้ไขช่วยให้โดยการอธิบายให้ฟังช่วยสอนการบ้านที่เพื่อนๆทำไม่ได้และคอยตามมาที่มอบหมายให้ทันให้เพื่อนมีงานส่งตามกำหนดครับสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอรณิต บัวผิวอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/2 โรงเรียนวัดท่าเรือเป็นคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวฝ่ายการงานค่ะหนูมีภาระหน้าที่ในการควบคุมดูแลความสะอาดเรียบร้อยในห้องเรียนติดตามการทำเวรของเพื่อนๆในแต่ละวันช่วยดูแลการจัดโต๊ะเก้าอี้ในห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามเก็บขยะในโต๊ะเรียนขยะที่พื้นห้องเรียนและนำไปทิ้งในถังขยะหลังห้องเรียนและตอนเย็นต้องนำขยะไปทิ้งทุกวันด้วยและพื้นที่5 ส.ควบคุมให้มีความสะอาดเรียบร้อยเสมอสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงจุฑาทิพย์วีรมัยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3/2 โรงเรียนวัดท่าเรือหนูเป็นคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวฝ่ายสารวัตรนักเรียนค่ะหนูมีภาระหน้าที่ในการสอดส่องความเรียบร้อยในห้องเรียนคอยสอดส่องพฤติกรรมของเพื่อนๆในการทะเลาะวิวาทล้อเลียนเพื่อนล้อชื่อพ่อแม่พูดคำหยาบด่าทอโกงเพื่อนแกล้งเพื่อนเมื่อได้ข้อมูลนำไปบอกคุณครูให้ความช่วยเหลือต่อไปค่ะล้อชื่อพ่อแม่พูดกลิ่นเป็นยังไงคะกลิ่นหอมครับ หอมได้กลิ่นหอมของอะไรบ้างเหมือนเห็ดเลยครับลงทุนให้เพื่อนๆลงเห็ดการจัดบอร์ดคณะกรรมการสีขาวจัดบอร์ดต้านยาเสพติดเข้าร่วมเดินขบวนค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันคลุกอีกโรคตอนนี้ค่ะที่เด็กหญิงนะคะกิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติดโรคกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกทุกกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมโดยกิจกรรมลูกเสือต้านยาเสพติดโลกกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลกทุกกิจกรรมรักสิ่งแวดล้อมโดยไปศึกษางานที่พิพิธภัณฑ์แร่และหินจังหวัดระยองทุกกิจกรรมเก็บขยะในชุมชนบ้านท่าเรือทุกกิจกรรมสร้างสรรค์นวัตกรรมงานอาชีพโดยไปศึกษางานที่พิพิธภัณฑ์แร่และหินจังหวัดระยองทุ